สถานีเผยแผ่ธรรมะกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกขอเสนอรายการร่มธรรมสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรายการร่มธรรมกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยวันนี้กระผมร้อยตรีวิจิตรหิรันวันอนุศาสนาจารย์กรมทหารม้าที่3มาพบกับท่านผู้ฟังด้วยธรรมะในเรื่องความรักท่านผู้ฟังครับคำว่ารักตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาให้ความหมายเอาไว้ว่าเป็นคำกริยาหมายถึงผู้มีใจผูกพันด้วยความห่วงใยมีใจผูกพันด้วยความเสน่หามีใจผูกพันฉันชู้สาวอย่างไรก็ตามคำว่ารักสามารถมีความหมายที่เกี่ยวข้องกันแต่แตกต่างกันชัดเจนจำนวนมากขึ้นอยู่กับบริบทในบริบททางปรัชญาความรักเป็นคุณธรรมแสดงออกซึ่งความเมตตาความเห็นอกเห็นใจและความเสน่หาทั้งหมดของมนุษย์ความรักเป็นแก่นของศาสนาหลายศาสนาสำหรับในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ามิได้ให้คำนิยามความรักด้วยคำบาลีคำใดคำหนึ่งโดยเฉพาะแต่พระองค์ทรงได้ให้คำนิยามเกี่ยวกับความรักไว้มากมายเนื่องจากความรักเป็นอาการของจิตความรักจึงมีอาการเปลี่ยนแปลงกับกรอบยอกย้อนมากมายถึงกับพระองค์ต้องตั้งชื่อดักเอาไว้เยอะๆเพื่อใช้เรียกอาการที่ความรักจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะต่างๆซึ่งที่ปรากฏและเราคุ้นเคยกันดีเมื่อแปลเป็นภาษาไทยเช่นราคะความกำหนัดยินดีตัณหาความทะยานอยากสิเนหาความรักใคร่เยื่อใยนันทิความเพลิดเพลินและปฏิฆัตถาความผูกพันเป็นต้นแม้ในพระพุทธศาสนาความรักจะมีมากมายหลายชื่อหลายอาการเมื่อจัดเป็นกลุ่มตามลำดับขั้นของความรักจะแบ่งออกเป็น4กลุ่มหรือ4อย่างคือ 1. สิเนหาความรักที่เกิดจากความต้องการทางเพศเป็นอาการหรือธรรมชาติในด้านมืดของความรักเป็นความรักฝ่ายกิเลสที่จะทำให้จิตใจของผู้ที่รักและคนที่ถูกรักตกต่ำลงเป็นความรักที่จะเอาความรักความสุขทุกอย่างมาที่ตนเองเป็นสำคัญซึ่งเป็นความเห็นแก่ตัวเป็นความรักที่ไม่บริสุทธิ์ 2. ปิยะความรักที่เกิดจากสัญชาตญาณเป็นความรักที่สูงกว่าเสน่หาความรักฝ่ายนี้อยู่กลางระหว่างความดีและความชั่วสามารถถูกความชั่วดึงไปก็ได้ถูกความดีดึงไปก็ได้อยู่ระหว่างความรักแบบเสน่หาและเปรมะเป็นความรักแท้เป็นความรักในครอบครัวความรักที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายในครอบครัว 3. เปมังคือความรักที่เกิดจากความผูกพันเป็นความรักในระดับที่สูงกว่าความรักอกุศลฉันทะความรักทั้ง4ระดับดังกล่าวจะเกิดขึ้นจากสาเหตุ2ประการตามหลักฐานยืนยันในพระสุตตันตปิฎกพุทธกนิกายปาฐาธรรมบทเล่ม1ภาค2ตอน1หน้าที่246ว่าปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะอิเตนะวาเอวันตังชายเตเปมังปุปลังวัจยโสทะเกซึ่งแปลเป็นไทยได้ใจความว่าความรักนั้นย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุ2ประการคือด้วยการอยู่ร่วมกันในการก่อนและด้วยความเกื้อกูลต่อกันในปัจจุบันเปรียบเสมือนดอกบุคคลเมื่อเกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุ2ประการคือเพราะน้ำและเพราะ